วัสดีค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพทุกคนนะคะวันนี้ทางช่องรักสุขภาพนะคะมีของหวานสุดพิเศษมาแนะนำสำหรับคนรักสุขภาพและกำลังมองหาสูตรดีคีโตดีๆอยู่นั่นก็คือชิฟฟ่อนเค้กใบเตยคีโตนะคะสูตรนี้บอกเลยอร่อยหวานน้อยดีต่อสุขภาพแถมยังทำง่ายอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีไข่แดงกันก่อนนะคะจำนวน3ฟองเราทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะแล้วตามด้วยน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยค่ะตีจนนะคะไข่แดงเปลี่ยนสีนะคะจากสีเข้มๆให้อ่อนลงแล้วก็ตีจนน้ำตาลละลายง่ายๆเลยใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันน้ำมันมะกอกค่ะเข้ากันนะคะใบเตยเข้มข้นนะคะที่เราคั้นไว้อาจใส่สีช่วยด้วยนะคะถ้าอยากให้มันเข้มข้นมากๆเป็นส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตามด้วยแป้งอัลมอนด์ที่ร่นละเอียดแล้วนะคะให้เข้ากันคนส่วนผสมส่วนนี้นะคะให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเดียวกันนะคะอย่ามีฟองเลยนะอย่ามีแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเป็นเนื้อเดียวในลักษณะอย่างนี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีด้วยสปีดต่ำก่อนขึ้นฟองประมาณนี้เราหยุดนะคะแล้วใช้นะคะมะนาวลงไปนิดนึงหรือครีมออคาท่านะคะสลับกับน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยนิดนึงนะคะผสมของไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงมาผสมกันนะคะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะตะล่อมอย่างเบามือค่ะอย่างเบามือนะคะค่อยๆทยอยนะคะใส่จากนั้นเอาผสมกับส่วนผสมไข่ขาวที่เหลือนะตะล่อมอย่างเบามือค่ะให้ได้เนื้อเนียนกันนะคะเดี๋ยวเราไปใส่ส่วนผสมในพิมพ์กันค่ะเคาะค่ะโดยเราจะเทน้ำอุ่นลงไปนะคะเพื่อที่จะไปรองอบนะคะอบรองน้ำกันค่ะเราเคาะกันนะคะมันก็จะยุบลงมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราคว่ำกันค่ะความนิ่มกันนะคะก้อนนิ่มเลยนะคะเป็นไงมั่งคะง่ายใช่ไหมคะสำหรับสูตรชิฟฟ่อนเค้กใบเตยคีโตหวังว่าทุกคนจะชอบสูตรนี้นะคะแล้วลองทำทานกันดูนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักสุขภาพนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะช่องเราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเรายังมีเพลย์ลิสต์อื่นๆนะคะให้คุณรอรับชมอยู่อีกเยอะเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ